ดีครับเพื่อนๆอยู่กับเกิง GeForce นะครับวันนี้เราอยู่กับ FL5 รถในฝันอีกคันหนึ่งที่เช็คลิสต์ยังไม่ถูกติ๊กนะครับเพราะว่ายังไม่ถูกหวยอันนี้คือ FL5 ของพี่บอสนะครับคันนี้เพื่อนๆเคยเห็นบทความแล้วนี่คือคันของรถพี่บอสที่เคยใส่กรองอากาศ Infinity Design นะครับกับพวงมาลัย JQ Works Gen 2นะครับที่สามารถแมปปิ้งฟังก์ชันทุกอย่างทำได้หมดนะครับมาวันนี้ถึงเวลาแล้วนะครับเราจะมาเติมเสียงกันนะครับนี่คือท่อไอเสียทีเนียนะครับก็คือฟอนต์ไพป์ด้านหน้ายาวจนถึงแคทแบ็กด้านหลังนี่ก็คือจะเปลี่ยนเป็นของทีเนียทั้งหมดนะครับก็จะเป็นงานสแตนเลสนะครับแต่ข้อดีของทีเนียก็คืออย่างรถเดิมเนี่ยมีวาล์วแต่เราไม่สามารถควบคุมวาล์วมันได้ถูกไหมครับมันจะเปิดปิดตามโหมดหรือตามอะไรก็แล้วแต่ที่เราขับไปนะครับแต่อันนี้ทีเนียเนี่ยเราสามารถเปิดปิดวาล์วได้เพื่อนๆสามารถเลือกได้2อย่างคือมีรีโมทมาให้มีวาล์วมาให้เราสามารถเสียบวาล์วด้วยเอาปลั๊กแบบปลั๊กตัวเดิมมาเสียบปุ๊บแล้วก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของรถในการสั่งงานเปิดหรือปิดก็ทำได้หรือไม่เอาอยากจะสั่งเองให้มันเปิดหรือปิดเมื่อไหร่ก็เราอยากจะลั่นเราก็กดเปิดอยากปิดเราก็เงียบอันเนี้ยเราก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับมันสามารถต่อพ่วงได้หรือเดินออกมาเพื่อเป็นฟังก์ชันแยกออกมาจากตัวรถนั่นเองเนาะตัวงานก็จะเป็นสแตนเลสนะครับปัดเงามาในสไตล์ของทีเนียนะครับคือทีเนียก็จะเน้นเป็นงาน hairline finishing มาให้มันสวยเนาะถ้าเราดูหม้อเขาก็จะเป็นงาน hairline มาทั้งหมดมาพร้อมกับโลโก้ GeForce One of 100เหมือนเดิมนะครับ Limited ไหมผมยังตอบไม่ได้นะครับทั่วโลกมีถึง100ชุดไหมก็อาจจะไม่ถึงนะเพราะว่าจริงๆแล้วหลักๆผมว่าเขาน่าจะทำซูเปอร์คาร์เป็นหลักตัวปลายท่อของทีเนียนะครับเพื่อนๆสามารถเลือกได้อันนี้คือเราเอามาเป็นคาร์บอนไม่รู้สิเรารู้สึกว่าคาร์บอนมันสวยสุดแล้วแหละแต่ว่าถ้าเพื่อนๆแบบไม่ชอบงานคาร์บอนไม่อยากได้สกรีนโลโก้อยากได้เป็นคาร์บอนเพียวๆอันนี้ก็ยังสามารถสั่งได้นะครับหรือถ้าแบบไม่ชอบคาร์บอนเลยนะครับก็จะเป็นปลายที่เป็นสีแบล็คโคมนะครับสีเงินธรรมดาสีลุ้งนะครับหรือสีทองสีอะไรเงี้ยคือสามารถคัสตอมบอกเขาได้นะครับก็จะมีประมาณ4แบบ5แบบประมาณเนี้ยคร่าวๆนะครับกับปลายท่อก็จะเป็นดีไซน์ที่ผมว่ากวนมากคือของเดิมใน FL5 ตรงกลางจะใหญ่ถูกไหมแล้วข้างๆซ้ายขวาค่อยเล็กแต่อันเนี้ยเขากลับเป็นตรงกลางเล็กแต่ซ้ายขวาใหญ่แต่ยังมาในลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ของเดิมที่เป็น3ท่อออกมาจากตรงกลางเหมือนเดิมนะครับนะเดี๋ยวเราใส่กันดีกว่านี่อยากรู้มากๆแล้วว่าใส่ขึ้นมาสตาร์ทขึ้นมากดปิดวาล์วกับเปิดวาล์วเราจะยังหูอื้อเหมือนเวลาเราเปลี่ยน RSE ไหมนะครับ RSE ที่ผมเคยใส่ทั้งหมดที่ไม่มีวาล์วมาขับในชีวิตประจำวันจริงๆคือในความรู้สึกส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันแบบอรรถรสในการฟังเพลงหรือบางทีที่เราอยากจะให้รถมันเงียบมันหายไปมันทำไม่ได้นะมันจะกลายเป็นเสียงโดรนเสียงหึ่งค้างอยู่ในรถนะครับเดี๋ยวเราดูกันดีกว่าว่าทีเนียจะทำให้เงียบออกมาได้น่าประทับใจเหมือนท่อเดิมขนาดไหนครับเริ่มงานกันนะครับยกรถเรามาถอดท่อกันดีกว่าของเดิมก็เป็นหน้าตาเดียวกันนะแต่เปิดวาล์วปุ๊บก็ยังมีหม้ออยู่อันนั้นจะเป็นยังไงอยากรู้ว่าเสียงมันจะดังไหมอยากรู้ถอดสายไอ้นี่ก่อนนะครับเราจะมีสายของเดิมก็จะมีวาล์วเดิมอยู่นี่ปลั๊กของวาล์วเดิมนะครับแต่เราจะต้องเอาอันเนี้ยมาต่อกับสายไฟชุดใหม่เพื่อเสียบเข้ากับวาล์วตัวใหม่ลงมาเลยเนี่ยในชุดก็จะมีสายไฟว้าวเพื่อนสายไฟเรากำลังรื้อสายไฟที่เป็นปลั๊กของวาล์วเดิมออกนะครับแล้วเราจะเอาขึ้นไปเก็บด้านบนแล้วเราก็จะเดินสายไฟชุดใหม่ของทีเนียลงมาโดยที่ยังเอาสายไฟชุดนั้นเนี่ยเก็บรัดบริเวณของเดิมที่โรงงานเขาทำมานะครับเราค่อยๆเคี่ยวมันออกอันเนี้ยมันก็ยังเป็นเหมือนเคเบิลไทยที่เรายังจะรัดเก็บเข้าของเดิมได้แต่เอานี้ขึ้นไปเก็บมันจะได้เรียบร้อยทีนี้มันก็จะเป็นดำขาวแดงเคลียร์พินออกก่อนเดี๋ยวไปเสียบกลับคืนนะครับเราต้องเคลียร์พินเพราะว่านี่เราจะเอาออกจากยางตัวนี้นะครับไม่งั้นหัวปลั๊กมันใหญ่ถูกไหมมันออกไม่ได้เพราะที่เราจะต้องการเก็บพวกเนี้ยเก็บห่อให้มันเรียบร้อยแล้วเก็บไว้บนรถนะครับอันนี้คือสายที่เราจะไม่ได้ใช้แล้วเพราะเดี๋ยวเราจะเดินเป็นพี่บอสเขาบอกว่าอยากให้เป็นเดินผ่านการควบคุมโดยรีโมทเนาะเพราะฉะนั้นมันจะต้องเป็นทั้งชุดสายไฟที่มาเสียบตัววาล์วตัวนี้ต้องเป็นสายไฟชุดใหม่ของทางทีเนียและเราอยากเก็บให้
สายไฟของทีเนียเนี่ยเดินออกมาในลักษณะเหมือนของเดิมที่เหมือนท่อเดิมเลยอะเหมือนวาล์วเดิมเป๊ะเลยเนาะโดยที่ยางก็ยังของเดิมปอกหุ้มสายไฟก็ยังเป็นแบบเดิมแคมรัดพวกเนี้ยก็ยังเป็นแบบเดิมทั้งหมดไม่งั้นมันจะกลายเป็นเดินเบิ้ลสายอะมันก็จะกลายเป็นซ้อนกันขึ้นหนาๆ2-3 เส้นผมว่ามันไม่สวยนะครับหรือให้เรียบร้อยดีกว่าโอเคแล้วเราก็เอาอันนี้กลับขึ้นรถไปแล้วเราก็เอาของใหม่นะครับในชุดของทีเนียมารื้อด้วยการจิ้มพินออกแล้วก็เอาไปใส่ยางเดิมก่อนที่จะลอดผ่านแชสซีเนาะมันก็จะได้ลักษณะเหมือน OEM สุดๆก็จะเป็นสีจำไว้ว่าคือขาวดำแดงเรารื้อออกปุ๊บแล้วเราก็สอดเข้าไปในนี้แล้วเราก็มาเสียบกับเมื่อกี้คือสีขาวถูกไหมครับนิบดำแล้วก็สีแดงอันนี้ก็เป็นตัวล็อกให้เขี้ยวปลั๊กมันไม่หลุดโอเคเรียบร้อยนะครับเนี่ยแล้วเราก็จะเอาเนี้ยขึ้นไปนี่ก็เดี๋ยวใส่ปลอกแบบนี้เนาะเหมือนของเดิมโรงงานก็จะมีปลอกหุ้มสายไฟตัวเนี้ยเราก็จะคล้องมันกลับทั้งหมดเพื่อให้ท่อมันใส่ไฟมันเนี่ยมันดูเป็น OEM ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เนาะอันนี้ของเดิมนะครับเราเอาขึ้นมาเก็บไว้อยู่ข้างบนนี่เนี่ยก็รัดเก็บเดิมให้อันนี้ก็จะเป็นยางของใหม่เมื่อกี้ที่เราดันตัวสายไฟชุดใหม่ลงไปเดี๋ยวเอาไปกะความยาวที่ต้องการแล้วก็พันเทปพันสายไฟเก็บอีกรอบนึงแล้วก่อนที่จะมาเสียบกล่องอยู่บนนี้ที่ติดสายไฟปึ๊บมาล็อกเป็นช่วงๆเดินนี่พยายามเดินให้มันใกล้เคียงจุดเดิมที่สุดนะวันนี้ได้อีกเส้นหนึ่งเราจะมาเอาไฟ12 โวลต์นะครับคือมันเลือกได้หลายทางกับเพื่อนๆก็จะมีทั้งฟิลส์แท็บก็ใช้ได้แต่ที่ผมไม่ใช้ฟิลส์แท็บเพราะผมรู้สึกว่าใส่ฟิลส์แท็บแล้วปิดฝาฟิลไม่ได้กูโรคจิตว่ากูปิดฝาฟิลไม่ได้แล้วกูก็งุนหงิดเวลาถ้าแบบแม่งมีหัวฟิลส์แท็บอันนึงโผล่ขึ้นมาเราก็เลยเลือกที่จะเอาสายไฟนะครับเอาไฟเลี้ยงเนี่ยมาต่อจากบริเวณ12 โวลต์เนาะซึ่งตัวนี้มันก็จะไม่ได้กินไฟตลอดเนาะไฟมันจะจ่ายเข้าตัวนี้ก็ต่อเมื่อเรากดสวิตช์Turn on ลดนะครับไฟมันถึงจะจ่ายเข้าไปที่กล่องเพื่อที่จะควบคุมตัวรีโมทคอนโทรลของวาล์วท่อเสียเพราะฉะนั้นเราก็เดินสายไฟมาตอนนี้มารออยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราจะมาต่อเข้ากับตัว12 โวลต์ตัวนี้กันพี่บอสครับผมมีเกียร์ Equity นะครับมันชิดพอดีเยอะเลยนะครับพี่อันนี้มันห่างไปนิดนึงครับนี่เราจะมาเอาจากตรงนี้นะครับ12 โวลต์นี่ของเดิมก็จะเป็นปลั๊กตัวนี้เนาะแต่อันนี้เราจะไม่อยากไปตัดสายไฟเดิมเขานะครับเราไม่อยากค่อมไม่อยากแงบอะไรบนสายไฟมันเลยเพราะฉะนั้นเราจะไปทำหัวปลั๊กมาใหม่เนาะให้กลายเป็นเราเสียบตัวผู้ตัวเมียเนี่ยเราค่อมกลับมาเสียบที่ตรงนี้ก็ทำเป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับเสียบเพื่อที่จะไปเสียบกับปลั๊กของเดิมที่อยู่บน FL5 นะแล้วก็เอาไฟไปเลี้ยงกับตัวกล่องคอนโทรลกันข้างบนเป็นสายกราวสายกาวเราคือสีน้ำตาลนี่คือสายกาวส่วนข้างล่างเป็นสาย power แล้วเราก็เสียบกราวเข้าข้างบนอันนี้แล้วก็อันนี้ต่อ power ข้างล่างและตัวคอมมันเองก็จะมีไม่ต้องกลัวช็อตนะมีฟิลคอมอยู่อีกจุดหนึ่งนะครับกันถ้าหากว่าช็อตขึ้นมาก็จะมาช็อตที่ฟิลนี้ก่อนนะทีนี้เดี๋ยวเราจะดึงสายไฟอันนี้นะครับที่มันยาวเกินเนี่ยล่นลงไปเดี๋ยวเก็บไว้บริเวณข้างๆของคอนโซลกลางตรงนี้ให้มันเรียบร้อย
ดึงลงไปเลยดึงลงไปอีกครับอีกครับอีกครับได้อีกแพรโอเคพอแล้วครับเดี๋ยวตึงไปอึ๊บหมุนโลโก้ให้ตรงอึ๊บล็อกแล้วก็ดันนี่มันไม่ช็อตชิปเลยครับพี่บอสยังเอาอีกแล้วนะครับแต่ว่ามันหลวมมากเลยนะครับเรียบร้อยนะครับก็ประกอบกลับไปแล้วแบบเกียร์เสียดายน่าใส่ Equity เอาเล่นครับก็ไม่น่าเล่นเลยอะแล้วก็จะมีพวงมาลัยนะครับที่พี่บอสเคยใส่ไปแล้วนี่อยากให้เพื่อนๆดูกันแค่ฟีลลิ่งเวลากดอะนี่คือเทียบไม่ได้กับยี่ห้ออื่นนะครับคือมันดีมากนะนี่คือพวงมาลัย JQ Work ที่เพื่อนๆสามารถแมปฟังก์ชันได้นะแมปฟังก์ชันบริเวณไฟเลี้ยวพวกนี้ก็จะเป็นมีไฟเลี้ยวได้นะครับมีไฟสูงได้สามารถฉีดน้ำฝนได้นะครับหรือกดซิงเกิลไวป์ให้เรากดปัดน้ำฝน1ทีได้โดยการดึงคำสั่งที่เมื่อกี้ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยมาอยู่บนพวงมาลัยได้ขณะที่วิ่งเนี่ยตอนวิ่งหน้าจอตรงกลางหน้าจอตรงกลางก็จะขึ้นเป็นความเร็วอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นอะไรที่เป็นลูกเล่นแล้วดูดีมากๆของ FL5 อีกชิ้นหนึ่งนะครับไปเดี๋ยวผมไปเทสก่อนดีกว่าว่าไฟเข้ากล่องเรียบร้อยไหมโอเคนะมาทีนี้ก็จะเป็นงานประกอบท่อแล้วเดี๋ยวเก็บสายไฟก่อนนะครับเนี่ยของเดิมโรงงานก็จะมีพันเทสตรงนี้มาช่วงหนึ่งเหมือนกันน้ำเข้าไปข้างบนนะครับแต่เราก็จะพันกลับให้มันเหมือนเดิมให้หมดเลยเอานี้ประกอบกับรัดเคเบิลไทยโอเคนี่เหมือน OEM มาละอันนี้เดี๋ยวเสียบปลั๊กเอาหม้อขึ้นกันก่อนเอาหม้อขึ้นมาลองดูปลั๊กกันมาวาล์วถึงไหมสายไฟถึงไหมครับเหลือเลยใช่ป่ะนี่แล้วเราก็มาเสียบปลั๊กเข้านี้นะครับของเดิมโอ้โหงานไม่ยังกับ OEM สายไฟเก็บทุกอย่างมันของเดิมโรงงานหมดนะครับโอเคเมื่อกี้แอบดูมานะครับเราก็จะเห็นว่าตอนยกขึ้นมาเมื่อกี้พอดีเห็นว่าท่อเนี่ยคือมันมี3วาล์วถูกไหมไม่ใช่มี3วาล์วมี3รูถูกไหมครับเนี่ยตรงกลางก็จะเป็นตำแหน่งที่มีวาล์วซึ่งของเดิมก็เป็นแบบนี้เนาะแต่อันเนี้ยที่เนี่ยเสียงเขาจะเป็นผมว่าน่าจะเป็นเอกลักษณ์เวลาเปิดวาล์วแล้วเสียงมันแทบจะเป็นท่อตรงเมื่อกี้แอบส่องไฟฉายดูคือตรงกลางเนี่ยท่อเล็กสุดเลยครับมองเข้าไปคือมันทะลุแบบถ้าเปิดวาล์วคือตรงเปรี้ยตรงแบบโล่งออกเลยก็คิดว่าเสียงน่าจะดีมากเวลาเปิดครับโอเคเดี๋ยวเราไปสอยท่อนหน้าไล่กันดีกว่าครับเอาหน้าสุดก่อนครับแล้วค่อยใส่กลับมาท่อนหน้านะครับก็จะเป็นท่อนที่มีเรโซเนเตอร์อันนี้ไม่ใช่แคทนะครับเป็นเรโซเนเตอร์ซับเสียงอีกรอบหนึ่งตึงมือก่อนเนาะยังไม่ต้องแน่นนะเนี่ยที่เนี่ยนะครับก็จะมีท่อนสวมผมว่าฟิตเมนต์เขาผมชอบฟิตเมนต์ที่เนี่ยตั้งแต่ใส่มาคือไม่เคยมีปัญหาไม่เคยติดไม่เคยเลยพอดีเป๊ะแบบเป๊ะมากขาทุกอย่างไม่ต้องแต่งไม่ต้องดัดไม่ต้องทำอะไรเลยพอดีหมดอันนี้ติดหม้อครับแล้วก็บริเวณคลาย2ยางตัวนี้หน่อยบริเวณท่อเนี่ยเขาชอบทำเป็นแบบนี้ครับเป็นแบบนี้เป็นลูกเบี้ยวเป็นแบบเขาปั๊มมาเป็นกลมๆแบบนี้แล้วเวลาใส่เข้าไปมันสามารถโยกได้บิดได้หามุมที่มันพอดีได้มาโผมันหาได้ง่ายกว่าการที่เป็นท่อนตรงสวมโยกกับเนี่ยแล้วมันก็จะเข้าหน้าเทปเปอร์มันนะครับแล้วก็เอาท่อนนี้ขึ้นมาล็อกคลายนิดนึงนี่จบแล้วก็ย้ำแน่นงานโคตรดีเลยชอบถ้ามันเหลือที่ให้เราเอาแคมตัวข้อต่อมันไหนไปอยู่ข้างบนเราก็จะไปไว้ข้างบนให้หมดนะอยากให้มองเข้ามาแล้วท่อมันแบบดูเป็นเส้นเดียวมันไม่มีรอยต่อเช็ดรอยนิ้วมือออกนะมันก็จะมีสเปรย์ที่เราใช้หล่อลื่นเวลาเราใส่ยางอะไรเงี้ยมันก็จะมีคราบรอยนิ้วมือเราถูกไหมถึงแม้ว่าท่อมันจะไม่ใช่ไทเทเนียมแต่เราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากให้ท่อมันมีรอยนิ้วมือหรือรอยความเป็นด่างๆติดมันคราบมันติดฝังอยู่บนท่อนะไม่งั้นก็จะกลายเป็นแบบเป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็นดวงเป็นปื้นเป็นอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมาเช็ดให้มันเงาทั้งเส้นก่อนแล้วเราก็จะไม่ไปจับมันอีกแล้วนะครับหลังจากนี้
คือที่เนี่ยถ้าสำหรับใครที่ใส่ดิฟฟิวเซอร์อะโดหรือดิฟฟิวเซอร์อะไรแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยท่อบางอันมันดูจมมันดูยื่นเนาะคือเราสามารถรัดให้มันยืดมาได้ขนาดนี้หรือเราอยากจะจมมันเข้าไปลึกๆอะไรเงี้ยคือที่เนี่ยสามารถปรับได้หมดนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นท่อที่แบบฟิกเชื่อมมาว่าปลายกูจะต้องเท่านี้ตลอดอะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่เพื่อนๆใส่บอดี้พาร์ทยี่ห้อไหนอยากเน้นท่อไหมอยากให้รู้สึกว่าท่อมันยื่นออกมาจากตัวรถเยอะๆดูแอคทีฟหรืออยากให้รถมันดูแบบคลีนอะไรเงี้ยมันก็อยู่ที่เราปรับตั้งยืดหรือหดมันเข้าไปเนาะมันก็สามารถปรับได้หมดซึ่งองศาของเขาครับตัวปลายท่อมันจะพอจะสามารถเนี่ยดึกได้ทั้ง3ตัวมันสามารถโยกได้มันมีลูกเบี้ยวนิดหนึ่งนะครับงานดีจังเลยอ่ะหรือจะอยู่อย่างนี้นี่ได้หมดเดี๋ยวเราลองเอาลดลงมาต่ำกว่านี้นิดนึงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูความสมส่วนกันดีกว่าว่าทำยังไงให้มันสวยเราจะเอาให้ตรงกลางสูงกว่าข้างๆนิดหนึ่งก็ได้เอาให้ซ้ายขวาเนี่ยมันดูในทรงที่เหมือนบานออกนิดๆไม่ผมว่าตรงดีกว่าขอบเข้ามาขอทะเลาะกับตัวเองแป๊บนึงนี่ตัวท่อนะครับก็จริงๆแล้วแต่นะครับเพื่อนๆอยากได้แบบตรงๆแบบนี้นะครับหรืออาจจะเล่นเป็นทรงประหลาดเหมือนไอพ่นเครื่องบินนะนี่ก็แล้วแต่เราจะขันนะเนาะแล้วแต่เราจะขันมันแน่นล็อกไว้มุมไหนก็ดูเหมือนเครื่องบินดีอะหรือจะเป็นแบบดูแบบบานๆออกหน่อยนี่ก็ไม่เลวอันนี้แล้วแต่ชอบเลยเหมือนเครื่องบินเลยว่ะเรามาลองแบบปิดวาล์วกันนะครับครับดูท่อเดิมปะล่ะปิดวาล์วแม่งท่อเดิมจริงโอ้โหฟังเพลงได้เลยอ่ะนี่คือถ้อยเสียที่ทำไมรู้ป่ะที่รู้สึกว่าในเมื่อความสุนทรีแม่งคือทั้งเสียงท่อกับเสียงเพลงทำไมกูต้องเลือกในเมื่อมึงทำได้ทั้งสองอย่างมันให้ความเงียบที่ใกล้เคียงรถเดิมได้ดีมากเลยอ่ะนี่มันเงียบมากเลยคือสำหรับคุณภรรยาที่นั่งด้านข้างรับรองว่าที่เนี่ยจะไม่ทำให้คุณบ่นแน่นอนว่าแบบเสียงดังอะไรเงี้ยแต่พอเรารู้สึกว่าเฮ้ยอยู่คนเดียวแล้วเว้ยไม่ได้อยากจะต้องฟังเพลงอยากจะฟังเสียงท่อใช่ป่ะครับเปิดก็จะมีความหึ่งขึ้นมามันมีโดนมันมีเสียงหึ่งขึ้นมาหน่อยนึงชอบทำอะไรวะกำลังดีไม่น่ารำคาญเลยครับปกติแล้วคือเราเปลี่ยนท่อ FL5 เราจะไม่มีตัวเลือกให้ความ
ให้ความสุนทรีมันยังอยู่เลยมันไม่มีมันมีแต่แบบหึงคุยอะไรก็ไม่รู้เรื่องฟังอะไรข้างในก็แบบหูขึ้นทางด่วนครับลองไปทีนึงลงมาแบบหูมันเป็นเสียงเหมือนอะไรหึงอยู่ในหูตลอดเวลาอันนี้คือแบบดีมากเนี่ยกำลังดีคือเราฟังในเนี้ยในคลิปอะถ้าเพื่อนๆฟังอะอาจจะรู้สึกว่าเบาไปแต่สำหรับคนที่อยู่ข้างนอกที่เมื่อกี้เราลองอัดกันเนาะด้านนอกอะไม่แย่เลยด้านนอกดีเลยอยู่ในนี้คือแบบดีกลายเป็น FL5 เป็นห้องโดยสารเก็บเสียงดีเฉยเลยเสร็จแล้วนะครับนี่ก็คือท่อ FL5 นะครับก่อนจะไปดูปลายท่อกันเรามาดูสิ่งที่เราตั้งใจเก็บงานกันก่อนนะครับนี่ก็คือสายไฟนะครับบริเวณทั้งหมดที่เราลื้อขึ้นมานะกองด้านซ้ายทั้งหมดนะครับด้านซ้ายฝั่งนั้นนั่นก็คือสายไฟเดิมนะครับที่ไม่ได้ใช้นะอันนี้คือของเส้นใหม่นะครับซึ่งเราก็จะเอาแคมป์เนี่ยมาติดเทปรัดเข้าไปทั้งหมดนะครับนี่พยายามเก็บให้มันดูเรียบร้อยที่สุดแล้วนะครับคู่กับกล่องควบคุมของทีเนียนะครับเก็บให้มันดูเรียบร้อยเนียนแล้วก็ใช้ปอกทุกอย่างเดินเข้าไปยางหุ้มกันน้ำทุกอย่างพันเทปพันทุกอย่างเก็บกลับหมดเดินออกมาจากด้านนอกถ้ามองลงไปที่ท่อไอเสียนี่คือที่มันต้องเป็นปลั๊กของท่อไอเสียรถเดิมแน่ๆต้องไม่เคยโดนหรือมองมาต้องมองแล้วเข้าใจให้เป็นแบบนั้นนะเพราะว่าทำรถไม่ใช่ทำที่ไหนก็ได้ต้องจีฟอร์ดนี่คือโคตรตั้งใจเลยที่เสียเวลาชิบหายเลยนะจริงๆโคตรเสียเวลานะคือจริงๆแค่ยัดขึ้นมาเอามาเดินคู่กันพันเคเบิลไทสายเส้นใหม่กับสายเส้นเก่าแล้วเสียบปลั๊กไปก็ไม่มีใครรู้หรอกแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่มาตรฐานผมนะครับนั่นก็คือเป็นงานที่เราพยายามเก็บสายไฟกันกับท่อทีเนียนะครับส่วนการติดตั้งท่อนะครับเราก็จะประกอบเช็ดทำความสะอาดทุกอย่างหลังจากเราติดตั้งเสร็จใช่ไหมเวลาเราวาง alignment ของท่อเวลาเราวางแคลมทุกอย่างครับเพื่อนๆผมก็จะพยายามทำเอาตัวแคลมตัวขันเนี่ยไม่ใช่มองลงไปแล้วเราเห็นตัวแคมอะถ้ามันหลบได้เราก็จะหลบนะถ้ามันหลบไม่ได้จริงๆเราก็อาจจะต้องมีเห็นบ้างแต่อันเนี้ยคันเนี้ยหลบได้หมดเลยนะครับตัวขันนะขึ้นไปอยู่ด้านบนทั้งหมดทำให้เวลาเรามองเข้าไปแล้วอะซึ่งไม่มีใครมองหรอกมีกูรู้สึกอยู่คนเดียวแล้วว่างานแม่งสวยดีนะครับคือมันมองไปแล้วมันดูเหมือนท่อเป็นเส้นเดียวกันตลอดแนวเพราะว่าแคมมันโดนซ่อนหมดเลยนะครับตัวขันมันอยู่ด้านบนทั้งหมดนะครับรวมถึงปลายท่อ3ตัวเนี้ยอะไลเมนต์ด้านล่างของตัวขันนะคือมันก็เอียงซ้ายเอียงขวาได้แหละแต่เราก็ยังโรคประสาทเราก็พยายามจับให้มันตรงกลางที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วก็คันซึ่งข้อดีของทีเนียเนี่ยอย่างที่บอกกันก็คือเพื่อนๆสามารถขยับมันได้เลื่อนมันได้มันไม่ได้เป็นของที่เชื่อมมานะแบบอะคาโปวิกเนี้ยเขาก็จะฟิกมาเลยเขาก็จะตายตัวว่าของเขาอะฟิตเมนต์ได้เท่านี้แหละเป๊ะคุณจะไปใส่ดิฟฟิวเซอร์บางอันมันอาจจะหุบคุณก็ต้องรับได้มันเท่านี้อะไรเงี้ยตัวโทเม่เราก็ไม่สามารถเลื่อนมันออกมาได้ถูกไหมมันโดนรัดมันโดนสปริงดึงเข้าไปสุดท้ายมันก็จะไปสุดระยะที่เขาอยู่นะครับแต่ตัวทีเนียเนี่ยมันสามารถปรับได้อันนี้คือดิฟฟิวเซอร์เดิมผมก็รู้สึกว่าเราไม่ได้อยากให้มันยื่นออกมาเยอะมากอาจจะดูซิ่งเกินไปเนาะเราก็เลยทำให้มันจมลงไปหน่อยเนี่ยยังยื่นออกมาได้อีกหลายนิ้วเยอะมากครับถ้าเราเปลี่ยนดิฟฟิวเซอร์อะโดเปลี่ยนอะไรที่มันมีความหนาตรงนี้ออกมาแล้วก็ขยับลดสั่นสัดส่วนออกมาอยากให้มันยืดหรืออยากให้มันจมอยากให้มันบานออกซ้ายขวานิดนึงทุกอย่างพวกเนี้ยสามารถปรับได้ทั้งหมดนะครับท่อทีเนียเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่ FL5 นะถ้าเพื่อนๆติดตามเรามี FL5 มี GR Yaris นะครับมี M2 ที่เราเคยใส่ไปแล้วนะครับ GR86 ก็มีนะครับลามไปถึงพวกซุปเปอร์คาร์พวก Lamborghini นะครับท่อทีเนียมีทั้งหมดเลยนะครับกับงานที่ผมเชื่อว่าถ้าได้ฟังเสียงของจริงแล้วเนี่ยเสียงมันดีกว่าท่อไทเทเนียมเยอะมากเพราะว่ามันทุ้มมันกังวานมันมีความเพราะกำลังดีที่มันไม่ได้แหบแบบแสบหูเสียงมันแน่นมากๆนะครับเพื่อนๆสนใจชิ้นไหนของท่อทีเนียก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับเราอยากให้ลองเข้าไปดูเว็บไซต์นะครับที่ www.gforcethailand.com นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับคลิปหน้า FL5 หรือรุ่นไหนจะมีอะไรฝากกดติดตามกด Subscribe กันไว้นะครับเพื่อให้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ